หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่วันนี้พบกับปัญหาเรื่องหวยผมเนี่ยถูกทุกงวดนะฮะแล้วก็มีคนซื้อตามถ้าสมมติว่างวดเนี้ยผมไม่ถูกแล้วมีคนซื้อตามเนี่ยผมผิดไหมคนที่ซื้อตามแท็กแล้วไม่ถูกนะว่าเจ็บหนักเพราะรักแท็กเขาบอกว่าเจ็บแล้วจำคือคนครับ3ตัวบนคือสิ่งที่ต้องการนี่เตรียมมาดีไหมเมื่อโยมเดือดร้อนหลวงพี่พร้อมช่วยเหลือเลขที่ซื้ออะมันไม่ตรงกับเลขที่ออกตลอดเลยอะค่ะไปฟ้องร้องเลยทำไมไปร้องเรียนเลยพ่อค้าแม่ค้าที่เอาลอตเตอรี่มาขายครับคุณเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาขายได้ยังไงใช่หรือเป็นคดีหลอกลวงประชาชนเดี๋ยวท่านมีปัญหาหนักกว่าเขาอีกและเหตุการณ์ไม่คาดฝันของเธอคนนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงกำลังจะหยิบมีพระองค์นึงบอกว่าโยมขออาตมาจุนะเลขนั้นอาตมาชอบอันนี้ถือว่าจะบาปเป็น2 ต่อไหมนะตอนใหม่ต้อนรับวันเสาร์ไปชมกันเลยครับสวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยกลับมาแล้วครับผมนี่รายการที่ตอบปัญหาทุกปัญหาด้วยธรรมะอารมณ์ดีนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับหลวงพี่เรียบร้อยแล้วครับนมัสการครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับเจริญพรหลวงพี่ครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมอยากถามมากเลยครับเราสั่งอาหาร Delivery อย่าง Grab อย่าง Line Man นี่สั่งได้แต่ถ้าเราสั่ง Food Panda จะเป็นการทรมานสัตว์ไหมครับหลวงพี่มาแพนด้าแล้วแพนด้าต้องเอามาส่งครับผมทรมานสัตว์ไหมครับอย่างนี้กระต่ายขูดน้ำเผาไม่เหนื่อยแย่เลยครับนี่แล้วม้าลายนอนให้เหยียบมาตั้งนานเนี่ยโอ้โหกบนี่เหลาดินสอจะเหนื่อยเลยเชียวครับผมไม่มีอะไรพี่กับแก้วไม่เกี่ยวกันที่บางอย่างกันยังไงครับผมเดี๋ยวเข้าคำถามจาก VTR ครับหลวงพี่คนแรกครับหลวงพี่เจริญพรลูก2แล้วแต่ยังสวยอยู่เลยครับคุณพี่นุ้ยสุจิราครับผมเชิญครับกราบนมัสการเจ้าค่ะปกติอะทุกงวดอะทำไมอะเลขที่ซื้ออะมันไม่ตรงกับเลขที่ออกตลอดเลยอะค่ะจะทำยังไงดีให้นุ้ยอะซื้อเลขที่ออกอะคะเจริญพรเจ้าแม่ทิกตอกใช่ฮะแนะนำโยมนุ้ยสุจิราครับไปฟ้องร้องเลยทำไมไปร้องเรียนเลยทำไมครับพ่อค้าแม่ค้าที่เอาลอตเตอรี่มาขายครับคุณเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาขายได้ยังไงคนทุกคนที่ซื้อเขาคิดว่าเขาถูกเขามีความหวังเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆแต่คุณไปเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาขายหรือว่าคุณหลอกลวงประชาชนใช่ถือว่าเป็นคดีหลอกลวงประชาชนเดี๋ยวครับท่านมีปัญหาหนักกว่าเขาอีกก็ให้ลุ้นหน่อยมันร้องเรียนไปเลยเป็นนักร้องไปเลยครับผมเขาบอกว่าสื่อไม่ถูกโยมนุ้ยถ้าเราไม่ซวยวันนี้เราจะถูกหวยไปด้วยกันนี่เขาจะมีสเตตัสคนซื้อหวยนะครับผมเขาจะมีสเตตัสนะแหมจริงๆแล้วเนี่ยคนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ทุกคนคิดว่าตัวเองถูกนะชอบจินตนาการชอบมโนว่าตัวเองถูกแต่พอไม่ถูกมาก็เอาอีกแล้วชื่อบอกชัดอยู่แล้วว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่สลากกินแบ่งประชาชนหรือดารานักร้องก็เลยท่านอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เลยบอกว่าอ๋อสลากกินแบ่งรัฐบาลมันเป็นหรือลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นการพนันอย่างอ่อนมีอย่างอ่อนด้วยเพื่อป้องกันการพนันอย่างแรงอย่างแข็งเราก็เลยถือว่ามาสนับสนุนกันได้อะไรอย่างนี้นะสำหรับคนที่ไม่ถูกก็จริงๆคุณนุ้ยก็ไม่ต้องเสียใจนะถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วคนถูกน้อยมากนะออกหนังสือพิมพ์ออกทีวีที4 คน 5 คนบุรีรัมย์3 คนชัยภูมิจาก70 ล้านคนแสดงว่าคุณเป็นคนส่วนใหญ่แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ซื้ออย่าเป็นคนส่วนน้อยอย่าไปจนเป็นน้อยอยากให้ลูกสาวมาหยิบยัดใส่มือให้อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้ความอยากถูกลอตเตอรี่อย่างนี้มีทุกประเทศเลยครับอาจารย์ณพันธ์ครับยังไงดีครับจะบอกโยมให้ไม่ซื้อยังไงดีคือด้านหนึ่งผมอาจจะขออนุญาตพูดแทนพี่น้องประชาชนที่ขายหวยก่อนแล้วกันนะครับดูเหมือนจะเป็นพี่แทนที่อาจารย์บอกว่าเขาหลอกลวงเนี่ยผมว่าเขาพูดข้อเท็จจริงเขาบอกตลอดว่าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยแล้วบังเอิญพรุ่งนี้มันไม่เคยมาถึงครับ tomorrow never come ไม่อยากให้อะไรมีอะไรมากั้นในอัจฉริยะเหลือเกินพรุ่งนี้รวยไม่ใช่วันนี้ใช่ครับเราเลยไม่รวยถ้าซื้อคราวนี้ถ้าในแง่ของถ้าคุณหนูอยากจะซื้อแล้วถูกซื้อหลังออกอันนั้นถูกแน่นอนถูกแน่นอนคราวนี้ด้านหนึ่งอยากจะชวนมากกว่าเขาบอกว่าหวยเนี่ยมันมาจากหายนะวอดวายย่ำแย่นะครับอาจารย์ไม่มีใครรวยอย่างแท้จริงเพราะหวยไปใส่ร้ายหวยเกินไปหรือเปล่าลูกศิษย์ผมทำไมเป็นหายนะวอดวายแล้วก็เย้ายวนนี่น่าซื้อ
เนี่ยเพราะความเย้ายวนนี่แหละครับเลยทำให้เรามีวงจรอุบาททุกวันที่1และ16ของเดือน ครับผม คือด้านหนึ่งมันเป็นอย่างอ่อนอย่างที่พระอาจารย์ว่าจริงๆนะครับแต่ว่าด้านหนึ่งมันคือปลูกฝังนิสัยที่อยากให้อะไรได้มาง่าย ๆ จริงๆทำมาหากินเนี่ยอาจจะได้เงินถ้าเราเก็บเงินไว้นั้นน่ะน่าจะได้เงินมากกว่าที่ถูกหวยมาโดยซ้ำหรือบางคนไม่มีโอกาสถูกหวยเลยดังนั้นทางพระเนี่ยก็ยังถือว่ามันเป็นอบายมุขคือทางแห่งความเสื่อมคือด้านหนึ่งเราเอาความหวังไปฝากไว้บางทีอยู่กับสัตว์นะครับคังคกต้นไม้อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งสุดท้ายอย่างเงี้ยมันจะนำไปสู่หนทางหายนะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันได้10 บาทแล้วคราวนี้ใกล้เคียงคราวหน้าเอาเยอะกว่าเดิมสุดท้ายก็เลยแย่ แต่เดี๋ยวโยมนุ้ยสุจราถ้าอยากซื้อแล้วรวยแน่ ครับ ๆโยมนุ้ยก็เป็นเจ้าแม่เองเลย มีกล่องมาสักกล่องหนึ่ง ครับ ถ้าเป็นขนมปังปิ๊บก็ได้เอาขนมปังกินหมดแล้ว ครับ เจาะรูเลย ซื้อเท่าไหร่100เขียนเลขเลย ครับ แล้วก็หย่อนลงไปหวยออกมาถ้าไม่ถูกก็อย่าไปยุ่งเงินนั้น อ๋อ เพราะว่าคุณไม่ถูกแล้ว ครับผม งวดต่อมา15 วันเอาอีก ครับ ทีนี้ซัดเป็นพันเลย โอ้โห ล้างแค้นไง ครับ ซื้อต่อไหนจนไปปุ๊บถูก อ่า ถูกคุณก็จ่ายตัวเอง ครับ ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณถูกเป็นหลายหมื่นคุณก็เคลียร์กับตัวเอง ครับ คุณก็ไม่ไปฟ้องร้องตัวเองมั้งนะฮะซื้อไปเรื่อยทั้งปีเลย แล้วสิ้นปีเรามาเปิดปิ๊บดู โอ้โห หลายหมื่นหลายแสนแหมเอาวิธีนี้ก็ได้นะพี่นุ้ยนะเจริญพร คำถามต่อไปครับหลวงพี่ คุณพ่อลูกอ่อนนะ เมื่อกี้คุณแม่ อันนี้คุณพ่อลูกอ่อน โอ้โห แต่หุ่นยังฟิตอยู่เลยป็ เน้นคนมีครอบ พ่ ครัวมาถามช่วงนี้ ครับผม เจริญพร พี่แท็กพลันยูเชิญครับ นมัสการนะครับหลวงพี่ผมอยากจะทราบหน่อยว่าผมเป็นคนเล่นหวย ผมเนี่ยถูกทุกงวดนะฮะแล้วก็มีคนซื้อตาม ถ้าสมมติว่างวดเนี้ยนะฮะผมไม่ถูกแล้วมีคนซื้อตามเนี่ยผมผิดไหมแล้วผมอยากรู้ถ้าผมผิดเรื่องอะไร อ๋อ ครับ ถามไม่ควรเท่าไหร่หน้าตาดูลอยๆควรมองแขนแล้วตาลายเลยเมื่อกี้ ครับผม สักร้านไหนอยากไปสักบ้าง ไม่ได้สักนอนทับหนังสือพิมพ์ เอา สั สือก พิมพ์ เรา ดู สวย ครับผมสมมติผมเป็นคนซื้อเลขแม่นมากครับหลวงพี่ แล้วมีคนซื้อตามทุกงวด แล้วมีอยู่งวดหนึ่งผมซื้อไม่ถูกก็พาคนอื่นไม่ถูกไปด้วยอย่างเงี้ยผมบาปไหมครับหลวงพี่ นี่อย่างเรียกว่าคนที่ซื้อตามแท็กแล้วไม่ถูกเนี่ยว่าเจ็บหนักเพราะรักแท็กเขาบอกว่าเจ็บแล้วจำคือคน ครับ 3 ตัวบนคือสิ่งที่ต้องการ นี่ครับผ บาม งคนรวยเพราะ3 ตัวบน ครับ แต่เพราะจนเพราะ2 ตัวล่าง ท่านมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะ ยังไงวันนี้เตรียมมาดี เอากันให้ตายไปข้างหนึง ครับผม แหมเรื่องหวยนี่มันเป็นเรื่องคลาสสิกเนาะ ยังไงฮะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่คู่กับโลกใบนี้ เมืองนอกเนี่ยเขามีลอตโต้เลยนะ ครับผม เป็นพันล้านเลยนะ ใช่ ใส่ เยอะมาก ชุดหมีชุดตุ๊กตามารับเงินบ้างกลัวคนรู้จักบอกคนจำได้ ครับ อันนี้ซื้อถูกมาตลอด ครับ แต่พอคนมาซื้อตามไม่ถูก ครับ แต่ถามว่าผิดไหมบาปไหมแหมก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเรา ครับ นะเขามาซื้อตามเราเฉยๆอะไรเงี้ยยกเว้นว่าเราไปจี้ไปบอกไปเรียกรับผลประโยชน์อะไรเหมือนตั้งตัวเป็นอาจารย์อะไรเงี้ย ครับผม อาจารย์แท็กเหมือนตาเห็นอะไรเงี้ย ครับ แล้วไม่ถูกเลยอันเนี้ยอาจจะมีความผิดนะช่อโกงประชาชนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ หรือยังไงครับอาจารย์ครับซื้อมาถูกตลอดคุณซื้อตามแล้วไม่ถูกผิดไหมเนี่ยคุณแท็ก ก็ไม่ผิดนะฮะถ้าเกิดผิดก็คือซื้อผิดนั่นแหละ อืม ถ้าเกิดเราไปขยันขยมมีตัวดีนะอ้าวคุณถ่ายตัวเนี้ย อืม อย่างเงี้ยจะผิดละถ้าเกิดมีคนอยากซื้อตามเราเฉยๆเนี่ยถือว่าไม่ผิดเขาอยากซื้อตามเอง ครับ คนไทยเชื่อเรื่องแบบนี้แหละว่าดวงใครดวงมัน ครับ บางคนทำบุญมาเยอะคนไทยเชื่อว่าทำบุญมาเยอะก็อาจจะได้ แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้ทำบุญมาด้วย เพราะว่าซื้อก็กลายเป็นตัวขัดลาบกัน ครับ อันนี้เป็นความเชื่อของใครของมัน แต่ใครซื้อตามเพื่อนเราไม่ถูกก็อย่าโทษเพื่อน หลวงพี่ครับ อันนี้สงสัยส่วนตัวฮะ ถ้าสมมติว่าเราบอกคนอื่นแล้วผิด อันนี้เราไม่บาปใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราบอกคนอื่นแล้วถูกเนี่ย คนอื่นได้ตังค์เนี่ยเราได้บุญไหมครับ บุญคือความสบายกายสบายใจ ครับ เขาได้เงินเอาไปซื้อของกินได้อะไรสบายกาย เขาสบายใจเราสบายใจด้วย ครับ ท่านมุมนี้ผมว่าก็น่าจะได้บุญนะครับอาจารย์น้ำมัน แต่ดูถ้าใจอาไทยน่าจะโอ้ยทำไมเราบอกเราไม่ซื้อเองหรืออย่างน้อย โทรบอกแม่ก็ยังดีอะไ ครับผม ถ้าอย่างเงี้ยก็ถ้าเดือดร้อนอย่างนั้นก็จะไม่ดีคือถ้าเป็นเจตนาในแง่ของการอยากช่วยคน ครับ มันโอเค แต่โดยส่วนใหญ่ขออภัยคนมักจะใช้อันนี้ไปในทางหลอกลวง คือกระจายความเสี่ยงบอก ครับ 100 คนมันต้องถูกสักเลขหนึ่ง ครับผม ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าหลายคนเป็นที่เชื่อถือเรื่องพวกนี้ทั้งจริงๆมันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นทางแห่งความเสื่อมฮอนอบายมุข ครับผม แต่เสียดายงวดที่ออก 22 เตรียมตังค์ไว้ 20,000 บาท ไม่กินข้าวกินปลากะจะซื้อ พอหวยออก 22โอ้เสียดายไม่ได้กลับ เอ้ากลับทำไมอ่ะมันต้องสองกลับทำไม ไม่ได้กลับไปซื้อครับครับคำถามต่อไป คำถามต่อไปจากคุณแม่ผมเองฮะ นักร้องขวัญใจชาวไทย แม่สุครับผม โอ้โห ขอเชิญแม่สุสุนารีราชสีมาครับ สุก็มีเรื่องจะถามพี่นิดนึงนะคะ ก็คือสุเป็นคนชอบเล่นลอตเตอรี่ใช่ไหมคะแล้วก็
มีคือรู้แล้วล่ะว่าเป็นพระเนี่ยเล่นลอตเตอรี่ไม่ได้ เล่นหวยไม่ได้ ถือว่าบาปแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงกำลังจะหยิบเลขที่เราหมายตาไว้ มีพระองค์หนึงบอกว่าโยมขออาตมาเถอะนะเลขนั้นอาตมาชอบอันนี้ถือว่าจะบาปเป็นสองต่อไหมคะหลวงพี่ช่วยแก้ไขข้อข้องใจหน่อยนะคะ อ๋อ เหตุการณ์นี้เนี่ยมาท่าทางจะขาดใจโยมสุนารีจริงๆแหละครับ จะว่าตลกก็ใช่ แต่ในความตลกนั้นแท้จริงแล้วมีความผิดเป็นสองเท่าหรือไม่ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันครับ มีนักร้องหรือนักดนตรีเนี่ยเขาไปบวชเป็นพระ แล้วเขามีดนตรีในหัวใจอะหลวงพี่มันเผลอคิดขึ้นเป็นดนตรี อยากรู้ว่าแบบนี้จะผิดศีลหรือว่าจะบาปไหมครับ มันอยู่ที่ว่าคีย์เพี้ยนไหม ทำไมครับ ถ้าคีย์เพี้ยนนี่ถือว่าผิดคีย์ไง ครับ สมมติว่าเราเล่นเพลงที่มันเศร้าเนี่ยครับแล้วคนที่เขาฟังเขาเศร้าตามเราเข้าไปเงี้ยครับผมถือว่าเป็นบาปไหมที่เราทำให้เขาเศร้าจากเพลงที่เราเล่น แต่ถ้าเราร้องเพลงเร็วเพลงมันแล้วคนตีกันนะหลวงพี่อย่างนี้บาปไหมครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนร้องอยู่แล้วเจตนาร้องให้สนุกสนาน แล้วถ้าอย่างเวลาสมมติหลวงพี่เทศอยู่มีต่อยกันบ้างไหมครับตีกันแบบเป็นงานใหญ่พิธีใหญ่แล้วก็คนกันนับครับ ใครกำลังถูกล้อมใจให้ปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ แม่สุครับผม ขอเชิญแม่สุสุนารีราชสีมาครับ ก็มีเรื่องจะถามพี่นิดนึงนะคะ ก็คือรู้แล้วล่ะว่าเป็นพระเนี่ยเล่นลอตเตอรี่ไม่ได้ เล่นหวยไม่ได้ ถือว่าบาปแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงกำลังจะหยิบเลขที่เราหมายตาไว้ มีพระองค์หนึงบอกว่าโยมขออาตมาเถอะนะเลขนั้นอาตมาชอบอันนี้ถือว่าจะบาปเป็นสองต่อไหมคะหลวงพี่ช่วยแก้ไขข้อข้องใจหน่อยนะคะ อ๋อ เป็นพระนี่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วอย่างนี้แย่งโยมไปอย่างเงี้ยบาปไหมครับหลวงพี่ ชวนมองเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ มองแบบขำๆว่าท่านกำลังจะช่วยเหลือโยมสุไม่ให้มอมเมาลอตเตอรี่ต่อไปหรือเปล่า ภาษาพระเขาก็จะมีคำว่าอันนี้อาตมาขอบิณฑบาต ครับผม ท่านก็เลยขอเลขนั้นไปเลย แต่ถ้าตอบแบบจริงจังท่านตั้งใจจะซื้อเพื่อเสี่ยงอะไรอันนี้ก็คือผิดแน่นอนแล้วก็ไม่ควรทำแต่อันนี้แหละคือสิ่งที่เราเห็นบ่อยในสังคมไทยว่าบางอย่างที่ไม่ควร แต่เนื่องจากบางทีพอมีคนบางคนภาษาพระเขาเรียกอรัชชีหรือทุมมังกุแปลว่าผู้ไม่มียางอายหรือผู้เก้อยาก ถ้าภาษาสมัยใหม่ก็อาจจะหน้าตาแข็งแรงนะครับอาจารย์เนี่ยก็ทำผิดอย่างหลวงพี่รูปนี้ซึ่งพอทำแล้วไม่มีใครบอกไม่มีใครกล่าว ท่านก็จะทำอีก แล้วไปปาดหน้ายมสู่อีกนะครับ ใช่ครับ ปาดหน้ายม ยัง ด้ ไป วย ใช้อภิสิทธิ์ในความเป็นพระ ขอ ครับผม บอกอาตมาชอบอันนี้ยิ่งไม่โอเค2 เท่าเลย ครับผม งั้นก็น่าจะ2 เท่าเลยนะ เหมือนที่พี่สูบอกเข้าใจเนี่ยน่าจะ2 เท่าเลยผมก็บอกพี่หลายครั้งแล้วว่าอย่าไปซื้อเห็นไหม แล้วไปปาดหน้าพี่สูอีกเนี่ย คนต่อไปครับ ใคร นักแสดงเข้าวงการตั้งแต่เด็กเลย หือ ท่านนึกไม่ออกก็มองหน้าผมหน้าละไม้คล้ายผมมาก แฟนสวยด้วยครับคนนี้ขอเชิญครับพี่ก้าวจิรายุครับเชิญ โอ้ ครับ โห สวัสดีครับผมก้าวนะครับจิรายุเล่ามณีครับผมมีคำถามมาถามหลวงพี่นะครับผมก็สงสัยเพราะว่าในฐานะที่เราก็เล่นดนตรีนะครับแล้วอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเล่นเพลงที่มันเศร้าเนี่ยครับแล้วคนที่เขาฟังว่าจากคอนเสิร์ตหรือว่าฟังจากเพลงที่เราทำเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาเศร้าตามเราเข้าไปเงี้ยครับผมเราทำผิดหรือเปล่าครับผมถือว่าเป็นบาปไหมที่เราทำให้เขาเศร้าจากเพลงที่เราเล่นอะไรเงี้ย ครับผมเป็นนักร้องนักดนตรีครับหลวงพี่แล้วเล่นเพลงเศร้าร้องเพลงเศร้า แล้วคนที่ฟังเนี่ยรู้สึกเศร้าตามเราไปด้วยอย่างนี้เราถือว่าทำบาปไหมครับทำให้เขาเศร้า แล้วนี่แหละคือเหตุผลที่อาตมาเราออกจากการเป็นคนอีสานไง อ้าวทำไมครับหลวง โอ้ พี่ ยตื่นมาก็6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้าโอ้โหเคยถามคนบ้านตัวเองเศร้าไปถึงไหน11 โมงเช้า โอ้โห11 โมงยังเศร้าอยู่เลย 5 ชั่วโมงต่อวันมันไม่ไหวนะครับ ผม ตกเย็นมาหากินลำบากอีกคนอีสานบ้านผม ทำไมครับหลวงพี่ 4 โมงแรง5 โมงแรง โอ้โห แต่มันแรงไป เล ไหน ย 6 โมงแรง อุ้ย ถึง6 โมงเย็นยังแรงอยู่อีกเลยเนี่ย ครับผม ฝนน่าจะตกมาบ้าง ครับ ไปตอบคำถามกันดีกว่า เศร้าสาเศร้าสาเศร้าสา เป็นคนละอย่างกัน คือถ้าคนฟังแล้วเศร้าตามนะแล้วเศร้าล้วนๆนะครับ ไม่มีม้วนมาให้กำลังใจในเพลงเลยครับ ครับ ถ้าเกิดเขาเศร้าตามจริงๆเนี่ยแม่แต่มันก็คงจะไปฟันธงไม่ได้นะว่าคนเราสมมติถ้าฆ่าตัวตายหรือจะอะไรทำอะไรแล้วเพราะเพลงอะไรอย่างนี้นะครับ สรุปอย่างนั้นไม่ได้
ครับ จนมีคนบอกว่าถ้าอกหักผิดหวังเสียใจเนี่ยจริง ๆ ฟังเพลงสนุกสนานอะไรเงี้ย ครับผม ให้ดูมันกระตุ้นอารมณ์ขึ้นมามันจะได้แบบไม่โศกเศร้าเกินไป ครับผม ก็จะดีบางคนพออกหักเสียใจผิดหวังน้อยใจไปฟังเพลงเศร้าอีกบางทีมันไปย้ำอารมณ์ ครับ นะแต่ว่ามันก็คงยากอะจริงๆแล้วก็น่าจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นหรอกคนเราคงจะมีเหตุผลอะไรมากมาย แล้วเขาก็โศกเศร้าเสียใจไปอะไรเงี้ยฟังแล้วมันได้อารมณ์บางคนอกหักเห็นไหม ครับ เปิดฝักบัว น้ำไม่ไหล จะเข้าแล้วหน่อย เอากัดจะเป็นเพลงมิวสิกตะโกนแม่น้ำไม่ไหลโอ้จะเศร้าหน่อย ครับผม เสียบรรยากาศมากเลย ครับ ฟันธงดีกว่าให้คุณก้าวสบายใจ แต่ว่าจริงๆก็ตอบตามจริงนะก็ไม่น่าจะบาปหรือผิดอะไร ครับผม เห็นด้วยกับผมไหมครับ คือเจตนาเขาต้องการสร้างเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นผ่านบทเพลง ครับ คนอกหักไปฟังเพลงเศร้าจริงๆไม่ควรเศร้าตาม อย่างน้อยคุณได้เพื่อนหนึ่งคน ไม่ใช่คนอกหักคนเดียว เขาอกหักกันเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญคนอกหักเนี่ยเขามีอาการแบบเนี้ยคุณปกติอยู่แล้ว งั้นคุณก็ไม่ควรที่จะไปเสียอกเสียใจมากมายเพราะคุณมีเพื่อนมีเรื่องราวต่างๆ เพลงเศร้านะมันเป็นความจริงของคนนะของอารมณ์ของคนที่แสดงว่าคุณก็เสียใจคนอื่นก็เสียใจเป็นงั้นคุณก็ฟังแล้วก็แค่เข้าใจความเป็นจริง มองไปในแนวทางที่พระอาจารย์สมพงษ์บอกครับคือมันเป็นกลไกในการทำให้คนเยียวยาตัวเองแบบหนึ่งในเรื่องการฟังเพลง เพราะว่ามันก็คือการอยู่กับสภาวะนั้นๆ จริงๆ มันคือ awareness หรือความตระหนักรู้ว่าตัวเองกำลังเศร้าจมในความเศร้าแล้วสุดท้ายมันก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้ครับ ร้องเพลงเศร้าคนฆ่าตัวตายอันนี้อยู่ที่เจตนา แต่ถ้าเราร้องเพลงเร็วเพลงมันแล้วคนตีกันหลวงพี่อย่างนี้บาปไหมครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนร้องเลยแหละเจตนาร้องให้สนุกสนาน เหมือนคาราบาวบัวลอยมา ครับ ไม้ก็จะลอยมาพร้อมกันนะฮะแต่ถ้าเป็นพี่ปูพงศิษฐ์เนี่ย ก็จะเป็น โรงเรียนของหนูยังต่อยกันเลยฮะ มันได้ฟิลเสียงก็ได้ฟิล นั้นเจตนาคนร้องคนไหนไม่มีให้คนได้ต่อยได้ตีกันนะฮะมันก็เป็นเรื่องของบุคคลมากกว่า นักร้องสบายใจได้เนาะเพราะคนที่ตีกันบ้านเราอ่ะมันเล็งกันตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ว่าถ้าเกิดมีหมอลำที่บ้านเนี้ยมีดนตรีที่บ้านเนี้ยมารู้ว่าบ้านไหนจะมาบ้าง มันเตรียมตัวกันมาหมดแล้ว คือเขาตั้งใจแล้ว แปลกนะไม่มีคอนเสิร์ตเนี่ยขับรถผ่านกันไม่มีอะไรนะ ไม่ ขั ค่อย มอ ตี เตอร์ไซค์ผ่านกัน แต่พอมีคอนเสิร์ตปุ๊บเหมือนต้องมี อ๋อ แสดงอำนาจแสดงอะไรบางอย่าง แล้วถ้าอย่างเวลาสมมติหลวงพี่เทศอยู่มีต่อยกันบ้างไหมฮะตีกันไหมแบบเป็นงานใหญ่พิธีใหญ่แล้วก็คนกันนับครับแล้วหลวงพี่มีวิธีแก้ไงไหมฮะ มีแต่เกือบโดนขี้เมาตี ตีพระด้วย ศพ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลวงพี่สมปองจะเคยผ่านเหตุการณ์เสี่ยงตายแบบนี้มาด้วย แล้วหลวงพี่เอาชีวิตรอดมาได้อย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาด เวลาสมมติหลวงพี่เทศอยู่มีต่อยกันบ้างไหมฮะตีกันไหมแบบเป็นงานใหญ่พิธีใหญ่แล้วก็คนกันนับครับแล้วหลวงพี่มีวิธีแก้ไงไหมฮะ มีแต่เกือบโดนขี้เมาตี ตีพระด้วย งานศพแม่หรือพ่อทีมงาน ครับ ไปถึงเราก็ถือว่าเป็นทีมงานไง ครับ จับไมค์พูดขยัน alert ครับ ทักทายโยมนั่นนู่นนี่ขี้เมาหลับอยู่ไง ครับ หลับตั้งแต่4-5 โมงเย็นเราไปถึงทุ่มหนึ่งพูดแหลกลานเลย ครับ ขี้เมาสวนมาเลย ตีพระนี่บาปมั้ง อ๋อครับ ต่อยพระนี่บาปหรือเปล่า ครับ คือเหมือนไปรบกวนเขาเสียงดังรบกวนเขานอน เขานอนอยู่ไง เขาตีเพราะเหตุอื่นหรือเปล่าหลวงพี่ งานศพหลวงพี่ไปห่มส้มเขาคิดว่าไม่ให้เกียรติเขาจะตีเขาป่ะ ผมที่ทำอะไร ค เงี้ รั ย บคนเมาตื่นมางงใครใส่ส้มวะ ข้างหลังไหมข้างหลัง ไม่มีไม่เกี่ยว แต่อาตมานี่รู้นิสัยตัวเองเลยนะครับ วางไม้แล้วรีบเดินไปอยู่หลังทีมงานเลย ทีมงานนี่เริ่มแล้วนะเริ่มขึงแล้วนะแบบว่าเผื่อมีคนมาทำร้ายเรา ครับ หลังๆเนี่ยไปงานไหนจะไม่แบบมุ่งมั่นไปจับไม้ช่วยเขาเลยนะครับ ดูดีๆก่อนมีคนหลับแต่นั้นมีคนเมาไหมอะไรเงี้ย ครับ ฉะนั้นตอนเทศก็ไม่มีต่อยกันนะฮะมีแต่เกือบโดน เดินก่อน คนต่อไปครับหลวงพี่ อันนี้โอ้โหร้องเพลงก็เสียงดี เป็นพิธีกรก็โอ้โหพูดจาน่าฟัง เก่งไหมเป็นพิธีกรเก่งไหม เก่งครับ เปลี่ยนไหม ไม่เหมาะครับหลวงพี่เกรงว่าจะไม่เหมาะครับ ขอเชิญพี่อาร์มก่อนกันครับ กราบนมัสการหลวงพี่ครับ ปกติแล้วเนี่ยพระท่านห้ามร้องเพลง ห้ามฟังเพลงใช่ไหมครับ แต่สมมุตินะฮะมีนักร้องหรือนักดนตรีเนี่ยเขาไปบวชเป็นพระ แล้วเขามีดนตรีในหัวใจอะหลวงพี่มันเผลอคิดขึ้นเป็นดนตรีแบบเกือบจะฮัมขึ้นมาเกือบจะร้องขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ร้องนะฮะอยากรู้ว่าแบบนี้จะผิดศีลหรือว่าจะบาปไหมครับ เป็นนักร้องครับหลวงพี่แล้วไปบวชแล้วทิ้งดนตรีไม่ได้จริงๆดนตรีอยู่ในหัวใจกำลังเผลอๆก็ฮัมเพลงขึ้นมา อย่างนี้ผิดไหมครับหลวงพี่ครับ ยังไม่ถึงกับร้องนะฮะแค่แบบฮัมนิดนึง
มันอยู่ที่ว่าคุณทำมันอยู่ในใจในลำคอเนาะ ครับ มันอยู่ที่ว่าคีย์เพี้ยนไหม ใช่ครับ ถ้าคีย์เพี้ยนนี่ถือว่าผิดคีย์ไง ครับ แหมอาตมาเนี่ยแหละเคยโดนหลวงพ่อตีมาแล้วตอนเป็น ยังไง สามเณรปีแรกเลยสามเณรสปนครใจสงฆ์ปี ครับ 2535โอ้รู้สึกแก่เลย ครับผม มันก็ตรงโทษพิติกเลย ยังไง พิติกแกใช่ อ้าว เราเป็นเนรโย ร้องตอบพี่ติ๊ก หลวงพ่อมาพอดีหลวงพ่อใครมันโยอยู่ข้างในเนี่ยเมื่อกี้มันกี่โยใช่โย3 โยครับโอ้โหกอดอกเลย ครับ โดนตีเลยเนี่ยผมไม่ต้องถามว่าผิดไหม โดนเต็มๆเลย อ๋อ มันก็จะมี คือผิดแน่ๆ เผลอมีอะไรบ้างเป็นสามเณรอะไรอย่างเงี้ยนะจริงมันก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันก็ถ้าอาบัติก็คงอาบัติเล็กน้อย ครั จ บ ริงๆแล้วผิดกฎข้อไหนยังไงไหมครับพระทำเพลง ครับ จะเผลอหรือตั้งใจก็แล้วแต่ ครับ อันเนี้ยเป็นสาเหตุด้านหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของพระเจ้าเนี่ยไม่อนุญาตเรื่องการสวด แม้กระทั่งสวดแบบทำนองเหมือนเพลงครับคือพระเจ้าได้ตรัสไว้เลยว่าเหตุ 5 ประการโทษของการสวดแบบเสียงขับอะครับหนึ่งก็คือตัวเองยินดีในเสียงนั้น อ๋อมีความสุข 2 คนอื่นได้ฟังก็ยินดีในเสียงนั้น ติดเตียน 3 ชาวบ้านติเตียน 4 นี่คือผู้ที่ทำสมาธิเนี่ยย่อมเสียสมาธินั้นไป เพราะการทำเสียง แล้วก็สุดท้ายก็คือภิกษุภายหลังจะถือเอาแบบอย่าง คราวนี้กลับมาที่กรณีเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเวลาได้ยินเสียงใช่ไหมครับอาจารย์มันก็จะใจมันติดในเสียงนั้น แล้วสมาธิมันจะไม่มีมันจะกลายเป็นมีเสียงเพลงมาแทน ซึ่งอันเนี้ยเป็นอาการภาษาอังกฤษเขาเรียก earworm คือการที่เพลงมันดังซ้ำๆในหู เอาเพลงนี้ออกจากหัวผมทีอย่างนี้นะ ใช่ครับเหมือนในช่วงหนึ่งมีพายแอปเปิลพายอะไรเงี้ยครับเป็นต้นฉะนั้นอันเนี้ยถึงต้องพยายามระวังภาษาพระเขาเรียกไอ้ตัวจิตสังขารกับวจีสังขารการปรุงแต่งทางใจกับการปรุงแต่งทางวาจามันต่อเนื่องกัน ฉะนั้นช่วงบวชพระก็เว้นๆซะหน่อย ครับ นะ ผม ส่วนมากก็ไม่บวชนานหรอกเนาะ15 วัน 7 วัน 15 วันนะว่าอดใจไว้ซะก่อนละกันนะเป็นนักดนตรีกลับมาก็จัดเต็มที่ ครับผม สำหรับเรื่องเพลงวันนี้ก็ได้คลายข้อสงสัยกันจนกระจ่าง แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้คุยกันไปในช่วงต้นก็สำคัญไม่แพ้กัน ต่อจากนี้ขอหวยตั้งใจฟังให้ดีเลยครับ สุดท้ายครับอยากให้หลวงพี่ครับฝากถึงญาติโยมนักเสี่ยงโชคสักนิดหนึ่งครับว่าควรจะมีข้อคิดยังไงบ้างครับ เจริญพรนะเราตั้งอิงจากอาจารย์ณพันธ์นะเราไม่ควรจะพรหมลิขิตควรจะเป็นกรรมลิขิตฉะนั้นแล้วบางทีเราซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรก็หวังเทวดาฟ้าดินนะเหมือนเงินเทวดาจริงก็เงินตัวเองนั้นแหละแล้วก็ได้มาแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ฉะนั้นถ้าเราอยากจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเรามีหัวใจเศรษฐีนะอุอากษะขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตพอเพียง แต่ถ้าคุณไม่เป็นหลงอบายมุกปากทางแห่งความเสื่อมชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองถูกหวยได้ทุกวันด้วยตัวของเราเองในการทำงานเจริญพร ถูกครับหลวงพี่ครับครับสำหรับวันนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองหลวงพี่ณพันธ์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่กับความโด่งดังระดับอินเตอร์ รายการเราไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ยังไง ใน YouTube ตอนนี้มีให้กดดูซับภาษาอังกฤษแล้ว แฟนคลับรายการเราเนี่ยมีทั่วโลกเลยครับหลวงพี่ ทำลายกำแพงด้านภาษา We would like to welcome you to the Dhamma Entertainment Show called Monks Help Me หลวงพี่ช่วยด้วย ครับผมนี่ต่อไปขอเชิญหลวงพี่สมปองทักทายภาษาอินเดียนิดนึงครับ ไอ้เป็นเป็นตัวเลยเป็นตัวเลยมันเป็นตัวเลยพอแล้วโยนอะไรมาเนี่ย ภาษาจีนสักนิดนึง ยี่โถก่อนโถไปถ่ายว่า ท่านได้จริงเหรอ ผมมั่วก็ ครับผมอันนี้หยอกเล่นครับ และคำถามจากนักข่าวระดับโลก สวัสดีครับและกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ เมื่อยุงลายไปกัดคนนี่แล้วก็ทำให้เป็นไข้เลือดออกแล้วก็เสียชีวิตนะครับ เราจะโทษยุงดีไหม นี่คือคำถามโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ก็อยู่สนามพิราเซอร์กิตไหม หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่พรุ่งนี้สาธุและสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจ อยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัย ก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับ